ตอกย้ำภาพลักษณ์ผู้นำการผลิตอาหารปลอดภัยด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนพร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้บริโภคตระหนักถึงการบริโภคอาหารอย่างรู้คุณค่าผ่านแนวคิดทุกคำมีความหมายที่ทุกคำจาก CP สามารถเปลี่ยนความหมายของการใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆให้ดียิ่งขึ้นและคำที่มีความหมายในครอบครัวสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจไปยังอีกคนหนึ่งและส่งต่อไปยังอีกคนหนึ่งขยายวงกว้างออกไปเมื่อรู้จบทั้งยังสื่อสารให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการผลิตอาหารตามนโยบายคุณภาพและความปลอดภัยด้านอาหารของ CPF เพื่อสร้างความมั่นใจและความตระหนักรู้ให้กับผู้บริโภคในการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้มาจากผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบในกระบวนการผลิตที่ยั่งยืนด้วยเทคโนโลยีทันสมัยตอบโจทย์คุณค่าตามหลักโภชนาการสดสะอาดปลอดภัยตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งห่วงโซ่การผลิตช่วยสังคมและช่วยโลกสู่การกินอย่างยั่งยืนโดยผู้สนใจสามารถเปิดชมได้จากเว็บไซต์ www.ทุกคำมีความหมาย .com ค่ะ